ของผู้ประกอบการธุรกิจโรงสีข้าวเนี่ยตอนนี้มันจอบแยบเหลือเกินเกรงว่าเมื่อถึงฤดูข้าวนาปีในเดือนตุลาคมที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะไม่มีสตุ้งสตังค์ไปรับซื้อข้าวจากชาวนาแล้วปริมาณข้าวจากชาวนาเนี่ยขี้หมูขี้หมานะก็ไม่น้อยกว่า20 ล้านตันนะคุณประจักษ์ถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะเดินยังไงเนี่ยถ้าชาวนาไม่รู้จะเอาข้าวไปขายที่ไหนแล้วราคาข้าวจะเป็นยังไงเมื่อโรงสีออกมาส่งสัญญาณแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณประจักษ์มองเรื่องนี้ยังไงเพราะเท่าที่กลับไปสืบค้นดูเนี่ยมันกลายเป็นว่าตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาปี 2557 แล้วไม่มีการจัดโครงการรับจำนำข้าวประกันราคาข้าวอย่างที่เคยทำกันมาเนี่ยโรงสีก็เลยไม่มีสภาพคล่องแล้วโรงสีที่เคยมีสภาพคล่องในยุคที่มีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยก็ย่อแย่ไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ให้กับธนาคารได้ธนาคารก็เลยต้องมีการชักหนี้คืนลดวงเงินที่เคยให้ก็เลยไปกันใหญ่เลยตอนนี้นะครับคือมันมองได้2 มุมคุณศักดิ์ชัยครับคือยังไม่อยากจะฟันธงว่ามุมใดถูกมุมใดผิดนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะมองได้2 มุม1การขาดสภาพคล่องของโรงสีทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเฉพาะในบางพื้นที่หรือมันเป็นทั้งระบบอันนี้ตั้งข้อสังเกตอันที่1ก่อนนะว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มโรงสีที่เริ่มต้นจากพิจิตรหรือในบางพื้นที่หรือมันเป็นเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้ทั้งระบบนะอันนี้เป็นประเด็นที่1ใช่ประเด็นที่2ก็คือว่าเรื่องการออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็พยายามที่จะจุดกระแสของกรณีของโรงสีข้าวว่าขาดสภาพคล่องไม่สามารถที่จะไปรับซื้อข้าวจากชาวนาได้ครับมันมีนัยยะทางการเมืองเคลือบแฝงไว้อยู่หรือไม่มีนะอันนี้มันเป็น2ประเด็นที่ยังไงก็ต้องพูดถึงคุณศักดิ์ชัยฮะเพราะว่าความจริงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโครงการรับจำนำข้าวหรือแม้แต่คือเรื่องของกลไกในการที่จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการของข้าวนะตั้งแต่การปลูกการผลิตการรับซื้อการเข้าสู่โรงสีการนำไปสู่ผลผลิตไปบรรจุถุงขายหรือส่งออกต่างประเทศไปถึงกลุ่มผู้ส่งออกมันเป็นวัฏจักรซึ่งมันดำรงอยู่มายาวนานมากคุณศักดิ์ชัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็เจอสภาพแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเพราะผมเนี่ยเป็นลูกหลานของชาวนาเลยคุณปู่ผมเนี่ยมีที่นาเยอะสมัยปู่นะปู่ผมนะปู่ผมเนี่ยมีที่นาเยอะแต่ที่บ้านไม่ได้เลยแสดงว่าทำตัวไม่ดีคุณปู่ไม่ยอมให้มรดกคือที่บ้านเขามีลูกหลายคนคือเขามีลูกหลายคนแล้วพ่อผมนี่เป็นครูพ่อผมเป็นครูน้องพ่อผมก็เป็นครูแล้วก็มีลูกหลานของคุณปู่อีกหลายคนก็มีอาชีพบ้างเป็นเกษตรกรบ้างก็ว่ากันไปมันเป็นเรื่องภายในของตระกูลมันเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาแต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยไม่ได้มรดกจากที่นาของปู่เลยมาได้ที่มรดกของยายของตาก็คือซีกของพ่อของแม่นะฮะคือก็มีที่ทางในการที่จะทำนาเนี่ยพอสมควรเราก็ได้เห็นวัฏจักรของการทำนาโดยชาวนาเกษตรกรเนี่ยก็จะมีข้าวเขาเรียกพันธุ์กล้าซึ่งเก็บรักษาไว้สมัยนั้นมันจะไม่ใช่เข้าสู่วังวนของโรงสี100%อย่างสมัยช่วงหลังๆมาคือพันธุ์ข้าวเนี่ยเรามีพันธุ์ข้าวของเราเองใช่ทุกคนจะเก็บเอาไว้ถูกต้องไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ข้าวถูกต้องปุ๋ยเรามีปุ๋ยคอกเพราะว่าครอบครัวโดยทั่วไปจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสำหรับนำไว้ใช้ในการไถนาก็จะมีคอกวัวคอกควายวัวควายมันก็มีมูลของมันอยู่ในคอกซึ่งมันมหาศาลสามารถที่จะนำไปใช้นำไปบำรุงข้าวที่อยู่ในท้องนาได้โดยไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยไม่ต้องไปซื้อสารปุ๋ยสารเคมีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแล้วในแง่ของศัตรูพืชสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณศักดิ์ชัยมันไม่มีอะไรมากคือสิ่งที่มันเป็นเพลี้ยเป็นเป็นอะไรทั้งหลายเป็นวัชพืชเนี่ยมันก็ไม่เยอะ
แล้วในท้องนามันก็จะเต็มด้วยปลาเต็มไปด้วยหอยเต็มไปด้วยปูหอยสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยหอยขนาดนี้ก็เรียกหอยนาหอยนาเนี่ยตัวหนึ่งมันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะแล้วมันจะเกาะเป็นกลุ่มเลยคือมันอุดมสมบูรณ์มากสมัยก่อนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราทำนาหว่านไถปลูกแล้วก็ไปดำนาคือมันจะต้องเริ่มจากการหว่านกล้าก่อนหว่านกล้าเสร็จก็เอากล้าเนี่ยข้าวกล้าเนี่ยไปดำคือมันมีนาดำกับนาหวานนาหวานก็หวานทีเดียวก็จบเลยแต่ว่าผลผลิตมันจะสู้นาดำไม่ได้เพราะนาดำเนี่ยต้นข้าวมันจะถูกต้องบันนีดใช่มันจะอยู่ห่างกันและแต่ละต้นก็สามารถที่จะโตได้เต็มที่ออกรวงได้เต็มที่หลังจากที่ดำเสร็จแล้วพอถึงช่วงใกล้ๆจะออกพรรษาก็จะถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็จะเก็บไว้ในยุ้งฉางแล้วก็บางส่วนก็จะขายกับโรงสีวัฏจักรมันจะเป็นแบบนี้นะวัฏจักรเป็นแบบนี้คือเราไม่ได้เป็นหนี้โรงสี 100% เรายังมียุ้งฉางของเราเองอยู่ยุ้งแถวบ้านผมสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยโอ้เป็นใหญ่พอสมควรคือเวลาจะกินข้าวทีนึงแล้วก็เอาข้าวจากยุ้งเนี่ยไปจ้างโรงสีสีให้สีโรงสีก็จะได้ลำได้แกลบได้อะไรไปแต่ว่าข้าวก็จะส่งให้เรามันเป็นวัฏจักรแบบนี้แต่ว่าหลังจากที่ผมเริ่มโตขึ้นมาเริ่มเรียนหนังสือเข้าระดับชั้นประถมชั้นมัธยมเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าวัวควายมันถูกแทนที่เป็นควายเหล็กรถไถนาก็มาแทนที่ยุ้งฉางมันไม่มีละมันหายไปแล้วยุ้งฉางกลายเป็นว่าชาวนาเนี่ยพอทำนาได้เสร็จสับเรียบร้อยก็ไปฝากไว้ที่โรงสีหรือไปขายที่โรงสีเลยที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าพันธุ์ข้าวก็ยังต้องอาศัยของโรงสีมันเคยกลายเป็นวัฏจักรที่คนทำนาเนี่ยชีวิตมันผูกพันอยู่กับโรงสีข้าวคือพึ่งพาตัวเองน้อยลงไปพึ่งพาคนอื่นมากขึ้นใช่พึ่งพาคนอื่นไม่ใช่พึ่งแบบฟรีๆนะคุณจักรชัยมันคือเรื่องเงินมันคือเรื่องสิ่งที่เขาได้ผลประโยชน์พันธุ์ข้าวก็ไปเอาจากเขาปุ๋ยก็ไปเอาจากเขาดินก็ไปเอาจากเขายาปราบศัตรูพืชก็ไปเอาจากเขาเพราะฉะนั้นเวลาคุณเก็บเกี่ยวเสร็จสับเรียบร้อยเขามาเอาข้าวคุณถึงยุคถึงลานนวดข้าวเขาเอารถมาขนเลยเพราะคุณไปเอาตั้งแต่พันธุ์ข้าวไปเอาปุ๋ยไปเอายาปราบศัตรูพืชทั้งหลายเนี่ยไปเอาจากโรงสีเป็นลักษณะของการไปเอามาก่อนพูดง่ายๆคือไปเชื่อไว้ลงทุนโดยมีต้นทุนเป็นติดลบมาตั้งแต่ต้นแล้วพอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จสับเรียบร้อยคุณก็ต้องใช้คืนครับโรงสีก็มาเลยเอาไปมันกลายเป็นคนละวัฏจักรแต่ตอนนี้โรงสีที่เคยเป็นนายทุนก็กำลังถังแตกนี่ไงผมกำลังจะวกเข้ามาตรงนี้คุณศักดิ์ชัยคำถามของผมก็คือว่าคือโทษทีนะคือเราไม่ได้ดูถูกโรงสีนะเพราะว่าผมเองเนี่ยชีวิตในวัยเด็กผมก็เอาข้าวใส่จักรยานปั่นไปที่โรงสีเพื่อให้เขาสีข้าวให้ตลอดแต่คำถามผมก็คือว่าผมไม่เห็นโรงสีข้าวที่ไหนเนี่ยจนตอนนี้คุณประจักษ์ใช่คุณศักดิ์ชัยฟังผมก่อนหนังคนละม้วนผมไม่เคยเห็นโรงสีข้าวที่ไหนจนโรงสีข้าวเติบโตร่ำรวยส่งลูกหลานเรียนหนังสือจบมาเป็นครูบาอาจารย์เป็นเปิดร้านค้าร้านขายในต่างจังหวัดเนี่ยผมเห็นอย่างชัดเจนมาโดยตลอดนั่นสะท้อนเห็นว่าโรงสีเนี่ยมีส่วนต่างและได้ประโยชน์จากชาวนามาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีอาจจะเป็น100 ปีได้ซ้ำไปคุณศักดิ์ชัยคือเป็นสิ่งที่สะสมได้ประโยชน์จากชาวนามาอย่างต่อเนื่องและได้มากที่สุดในช่วงของโครงการรับจำนำข้าวโรงสีได้ผู้ส่งออกได้เพราะมันข้าวเนี่ยมันกลไกของมันอยู่แล้วโปรเซสของการตลาดโปรเซสของกระบวนการของมันก็คือโรงสีก็จะส่งต่อไปยังผู้ประกอบการรายใหญ่รวมไปจนกระทั่งผู้ที่เป็นผู้ที่จัดจำหน่ายข้าวไปแปรรูปไปทำเป็นข้าวถุงหรือบางส่วนก็ไปที่ผู้ส่งออกในการที่จะส่งออกไปขายต่างประเทศข้าวเนี่ยไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามทีคุณศักดิ์ชัยคือกลุ่มโรงสีกลุ่มพ่อค้าข้าวกลุ่มผู้ส่งออกเนี่ยร่ำรวยมโหฬารตลอดแต่ชาวนาเนี่ยแม้แต่ในยุคของยุคอะไรก็ตามทีนะตั้งแต่ประกันราคาข้าวแต่เรื่องรับจำนำข้าวหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยทุกมาตรการที่ออกมาเนี่ยชาวนาก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดที่ถอยรถเก๋งนะถอยป้ายแดงหรือขี่ขับมอเตอร์ไซค์คันใหม่น้อยมากที่มีลักษณะอย่างนี้ยกเว้นคนนั้นเป็นเจ้าของที่นาจริงๆแต่ว่าโดยทั่วไปผมก็ไม่เห็นผมอยากจะสรุปตรงนี้ว่าหลายสิบปีที่
กลุ่มที่ได้ผลประโยชน์จากการทำนาของเกษตรกรเนี่ยมันดำรงอยู่มันเป็นผลประโยชน์ที่สะสมกันมายาวนานกันพอสมควรคำถามก็คือว่าพอมาถึงวันนี้หลังจากที่โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยหยุดมา3 ปีปีนี้ปีที่4เพราะว่าถ้าเริ่มนับตั้งแต่การเข้ามาของทางกสชเนี่ยก็คือจะไม่มีโครงการรับจำนำข้าวแล้วมาถึงวันนี้กลายเป็นว่าสิ่งที่ทางผู้ประกอบการโรงสีข้าวบอกว่าไม่ไหวแล้วยับเต็มทีแล้วคำถามของผมก็คือเราก็ไม่อยากจะถามตรงๆนะว่าสิ่งที่มันได้เนี่ยถึงวันหนึ่งถ้ามันจำเป็นต้องเอาเงินสะสมหรือเงินผลประโยชน์ที่เคยได้เนี่ยกลับมาช่วยชดเชยบ้างผมคิดว่ามันก็ไม่ได้นานหรอกคุณศักดิ์ชัยยังไงเสียประเทศไทยเนี่ยก็ยังได้ชื่อว่าข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญยังไงการส่งออกของไทยถ้าไม่อันดับ1ก็อันดับ2ไม่อันดับ2ก็อันดับ3คือยังไงเสียเนี่ยคุณก็จะได้ผลประโยชน์จากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอยู่ดีเพียงแต่ว่าบางปีบางครั้งอย่างปีนี้คุณอาจจะบอกว่ามันยอบแยบมันเจ๊งมันไม่สามารถที่จะมีเงินทุนไหลเวียนในการที่จะเข้าไปรับซื้อข้าวจากชาวนาก็ขอความร่วมมือในการที่จะเอาในสิ่งที่เคยได้เนี่ยมาเกลี่ยมาเฉลี่ยให้หน่อยได้ไหมคุณประหยัดกำลังบอกว่าที่ทำมาเนี่ยไม่ได้มีการเก็บเป็นทุนสำรองเอาไว้บ้างเลยเหรอเขาเก็บอยู่แล้วล่ะเขาเก็บอยู่แล้วล่ะเหมือนกับพูดกันแบบข้าวสารกรอกหม้อว่าพอแบงก์ลดเครดิตไอ้นู่นไอ้นี่ลดวงเงินก็เลยไม่มีสตางค์ไปซื้อแล้วไอ้ที่กำไรสะสมมามันหายไปหมดเลยถูกต้องคือกำไรเหล่านี้คุณศักดิ์ชัยมันอาจจะไม่ได้เป็นรูปเงินอาจจะบอกว่าผมไม่มีสภาพคล่องอาจจะบอกว่าธนาคารเนี่ยไม่ให้เครดิตแล้วไม่ปล่อยเงินกู้แล้วแต่ว่ารายได้จากกำไรหรือส่วนต่างในช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมาผมย้ำก็ว่าหลาย10 ปีที่ผ่านมาคุณไปแปลเปลี่ยนเป็นในรูปของการซื้อที่ดินแปลเปลี่ยนในรูปของการสร้างอาคารพาณิชย์ไปลงทุนในรูปแบบอื่นเยอะแยะมากมายไกลครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นผลพวงที่มันเกิดขึ้นเราไม่ได้บอกว่าคุณจ้องเอารัดเอาเปรียบผมไม่ได้ใช้คำนี้แต่ผมกำลังบอกว่ามันเป็นวัฏจักรที่พึ่งพาอาศัยกันมาโดยตลอดผมกลับไปบ้านในต่างจังหวัดเนี่ยเจ้าของโรงสีหรือพ่อค้าที่เคยปล่อยให้กู้ในช่วงที่เราคนที่กลุ่มที่เป็นชาวนาขาดแคลนหรือต้องบากหน้าไปหาเพื่อขอหรือเชื่อเอามาก่อนเนี่ยเราก็ยังเจอหน้ากันแล้วยังคุยกันแล้วก็ทักทายกันเราก็ยังยกมือไหว้เขาอยู่เพราะถือว่าเขาก็เป็นพ่อค้าวานิชในพื้นที่ที่เคยมีบุญคุณกับครอบครัวมีบุญคุณกับชาวนาที่อยู่ในพื้นที่เพียงแต่ว่าพอมันถึงเวลาอย่างนี้เนี่ยขอได้ไหมไอ้สิ่งที่เหล่านี้เอามาชดเชยให้คนแข้งไม่ร่วงหรอกคุณศักดิ์ชัยผมเนี่ยกล้าพูดได้เต็มที่เพราะผมรู้การเติบโตของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการทำนาข้าวโปรเซสของมันเนี่ยผมรู้ทุกคนที่ร่ำรวยขึ้นมามหาศาลเนี่ยผมเข้าใจเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าหมดแบงค์ไม่ปล่อยเครดิตคำถามก็คือว่าทรัพย์สินที่คุณไปลงทุนหรือไปซื้อหาแปลจากเงินส่วนต่างทั้งหลายเนี่ยอันนี้เอากลับมาบ้างได้ไหมอันนี้ประเด็นที่1นะนั่นประเด็นที่1คุณศักดิ์ชัยประเด็นที่2สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่ามันเป็นเรื่องการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องไหมอันนี้แหละคือสิ่งที่คุณศักดิ์ชัยเองก็ไม่ควรที่จะมองข้ามไปประชาชนโดยทั่วไปก็ไม่ควรที่จะมองข้ามไปเพราะว่าเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมันกลายเป็นประเด็นที่ถกกันมา 3-4 ปีในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าชาวนาลืมตาอ้าปากได้เต็มที่ในโครงการรับจำนำข้าวแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือแม้แต่พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามอย่างประชาธิปัตย์เนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องโครงการรับจำนำข้าวมาโดยตลอดแนวทางของประชาธิปัตย์ก็คือโครงการประกันราคาข้าวซึ่งมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งส่วนโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยคุณศักดิ์ชัยอันนี้มันเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกเพราะโครงการรับจำนำเนี่ยคุณศักดิ์ชัยไปจำนำแหวนจำนำนาฬิกาเนี่ยคุณศักดิ์ชัยต้องไปถ่ายออกมาต้องถ่ายใช่แต่กรณีข้าวไม่ต้องถ่ายใครจะไม่ถ่ายแล้วผมไม่เห็นมีใครไปถ่ายข้าวกลับมาเลยครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่โครงการรับจำนำข้าวมันเพียงแค่หยิบยืมชื่อของโครงการรับจำนำข้าวรับซื้อข้าวทุกเมล็ดเอางบประมาณของรัฐไปรับซื้อข้าวทุกเมล็ดและนำไปสู่การขาดทุนของรัฐน่าจะเป็นประโยคนี้มากกว่าใช่ยังเคลียร์กันไม่จบใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวซึ่งในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา
ก็เข้าสู่กระบวนการ อืม ในการที่จะตรวจสอบในการดำเนินการใครที่ผิดใครที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพ่อค้าวานิชที่ทำมาหากินหรือว่าเติบใหญ่ขึ้นมากลายเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ภายใน3 ปีเพราะทำมาหารับประทานกับกลุ่มการเมืองมีอย่าปฏิเสธว่าไม่มีชื่อมาทุกคนร้องอ๋อทั้งหมดเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงมาถึงเรื่องประเด็นทางด้านการเมืองหรือไม่ผมตั้งเป็นคำถามเพราะพิจิตรคือด้วยความเคารพพิจิตรเนี่ยเป็นจังหวัดที่สมัยก่อนเนี่ยเสนันท์พลตรีสนั่นกระจรประสาทเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีมากบารมีในเชิงทางการเมืองแต่เสนันท์กับสื่อเนี่ยเป็นมิตรมากเสนันท์เป็นมิตรกับสื่อมากผมเนี่ยถึงแม้ว่าตอนที่เคยทำทีวีอยู่ทีวีเสรีเนี่ยจะยืนคือในแง่ของกับเสนาเนี่ยอาจจะต่างกันอาจจะต่างกันแต่ว่าเราก็เคารพนับถือในฐานะที่เขาก็เป็นนักการเมืองที่ไม่ได้จ้องที่จะทำร้ายหรือจ้องจองรักจองหายกับสื่อนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพิจิตรเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนขั้วนะครับนักการเมืองจากพิจิตรไปปรากฏตัวกับคนที่อยู่แดนไกลเตรียมประกาศชัดเจนจะอยู่ขั้วนี้ครับโอ้ผมถึงถามคุณศักดิ์ชัยตั้งแต่ต้นไงว่าตกลงทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากเรื่องการเมืองเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ผมกำลังตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันจะเริ่มจากจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นจังหวัดที่สมัยก่อนเป็นฐานที่มั่นของประชาธิปัตย์เคยเป็นฐานของพรรคชาติไทยพัฒนาลูกยอดเนี่ยเคยอยู่ชาติไทยพัฒนาหลังจากที่เสนันท์เนี่ยออกจากประชาธิปัตย์แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกำลังจะจับมือกันหลายสายเนี่ยผนึกกำลังกันอยู่นะขณะนี้ไปปรากฏตัวกับคนที่อยู่แดนไกลมาแล้วเตรียมที่จะย้ายไปอยู่พรรคการเมืองนี้เรียกว่าคิมที่เป็นคนพิจิตรเนี่ยเหรอทั้งแกนำสำคัญที่ชื่อมาแต่ละคนเนี่ยเสียออสเนี่ยนะเสียออสเสียยอดในวูดแล้วแล้วก็คนในตระกูลของเสียออสเนี่ยครับย้ายค่ายครับอันนี้ผมเอาจากข้อเท็จจริงมาพูดนะข้อเท็จจริงที่รู้ว่าความเคลื่อนไหวมันเกิดขึ้นแบบนี้แต่มันจะเกี่ยวกับเรื่องโรงสีขาดสภาพคล่องหรือไม่อันนั้นผมไม่รู้ครับแต่ผมเลยก็ตั้งข้อสังเกตไงว่ามันเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองหรือไม่ครับแล้วกรณีที่โรงสีเนี่ยออกมากระโตกกระตากในช่วงจังหวะที่ข้าวเนี่ยมันกำลังจะถึงเวลาเกี่ยวเต็มแก่แล้วเนี่ยมันก็ชวนให้คิดได้ว่าเป็นการเล่นเดินเกมทางการเมืองเพื่อกดดันรัฐบาลให้รัฐบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องทำตามข้อเรียกร้องก็คือไปบีบให้แบงก์กรุงไทยซึ่งเป็นธนาคารของรัฐเนี่ยขยายวงเงินเครดิตให้กับโรงสีข้าวเพื่อโรงสีข้าวจะได้เอาเงินกู้เอาสินเชื่อตรงนี้ไปซื้อข้าวจากชาวนาอันนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยชัดเจนกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคุณศักดิ์ชัยจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็มีคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่พยายามออกมาเปิดประเด็นตั้งข้อสังเกตว่าโครงการรับจำนำข้าวมันไม่ได้ขาดทุนครับใช่เนี่ยเพื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาประเด็นเนี้ยมีการพูดถึงถกกันในบนหน้าสื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วมันก็ยังไม่จบถึงแม้ว่าจากในส่วนของกระทรวงการคลังหรือเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณที่นำมาใช้จ่ายในโครงการรับจำนำข้าวมูลค่าหลายแสนเนี่ยก็พยายามที่จะเปิดตัวเลขแต่ทางนี้ก็พยายามที่จะพยายามที่จะโต้กลับบอกว่าไม่เห็นมีตัวเลขเลยว่าเป็นตัวเลขที่นำไปใช้ในโครงการรับจำนำข้าวแล้วอ้างว่าไปขาดทุนหลายแสนเนี่ยครับคือตัวเลขในเรื่องของฐานะการคลังเนี่ยมันไม่โชว์ต้องไปดูที่งบการเงินของธกส.เพราะว่าธกส.เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการที่จะจ่ายเงินจ่ายทองในการรับจำนำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยในงบการเงินของธกส.เนี่ยมันจะโชว์ถูกต้องแล้วก็ทางรัฐบาลตั้งงบประมาณชดเชยการขาดทุนให้ธกส.เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะไม่มีตัวเลขว่าขาดทุนครับนี่แหละคือสิ่งที่พยายามที่จะเขาใช้คำว่าบิดเบือนตัวเลขบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงประเด็นสุดท้ายนับจากนี้ไปอย่างที่บอกเนี่ยเรามองเห็นรถแมพของการเลือกตั้งอยู่ลำลายอยู่ข้างหน้ามองเห็นแล้วณขณะนี้ถ้าไม่มีปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม
ครับมันเลือกตั้งแน่นอน 70-80% แล้วคุณศักดิ์ชัยเมื่อไปสู่ช่วงของการเลือกตั้งเมื่อไปสู่ช่วงเวลาของการหาเสียงเรื่องฐานเสียงของประชาชนโดยทั่วไปก็คือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวนามันจะกลายเป็นประเด็นครับกลายเป็นประเด็นที่จะถูกหยิบยกมาใช้ในการหาเสียงผมไม่แน่ใจว่าโครงการรับจำนำข้าวจะคืนชีพหรือเปล่าหรือจะหยิบยกโครงการอะไรก็ตามที่มีลักษณะคล้ายๆกันหรือเป็นโครงการที่ต่อยอดจากบางพรรคการเมืองนำมาใช้เป็นประเด็นในการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนเลือกเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรียกว่าคุณประจักษ์ก็ฟันธงอีกหนึ่งธงว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยใกล้เทศกาลเลือกตั้งเนี่ยถูกต้องเผลอรัฐบาลอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเอาใจชาวนาหรือพรรคการเมืองที่เคยประสบความสำเร็จหรือเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับโครงการนี้อาจจะประกาศว่าถ้าชนะเลือกตั้งจะดึงโครงการอย่างนี้กลับมาหรือโครงการที่มีลักษณะคล้ายกันอย่างนี้กลับมาเพื่อให้เกษตรกรและชาวนาลืมตาอ้าปากได้เหมือนสมัยก่อนครับที่พูดเนี่ยเป็นการประเมินเป็นการดูจากสถานการณ์นะครับท่านผู้ฟังครับอย่าเพิ่งไม่ชอบหน้าแต่ผมกำลังคิดอย่างนี้นะครับคุณประจักษ์ว่าในกรณีของเรื่องชาวนากับการขายข้าวที่กำลังจะออกมาในเดือนตุลาคมเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องตั้งรับให้ดีนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นประเด็นทางการเมืองที่จะย้อนสอนกับทิ่มตามรัฐบาลถูกต้องก็คือว่าดีๆชั่วๆนะผมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องออกนโยบายเรื่องของประกันราคาการประกันก็คือว่าคำนวณวันนี้เรามีเรื่องของ Big Data เนี่ยรู้นี่ว่าราคาตลาดของข้าวเปลือกแต่ละชนิดเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วถ้าชาวนาไปขายที่ไหนได้ต่ำกว่าราคาตลาดที่รัฐบาลอาจจะใช้เป็นราคาอ้างอิงเนี่ยรัฐบาลก็ประกันที่จะจ่ายชดเชยส่วนต่างให้กับชาวนาบางครั้งจำเป็นตรงนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าลองไปดูซิว่าสมาคมโรงสีข้าวเนี่ยคุยกับสมาคมธนาคารไทยให้องค์กรภาคธุรกิจเนี่ยเขาคุยกันว่าเขาจะมีทางออกร่วมกันยังไงอย่าให้มาเป็นประเด็นทางการเมืองใช่นะครับมันควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะคุณศักดิ์ชัยแล้วก็อย่าลืมนะว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับราคาข้าวซึ่งทางรัฐบาลอยู่ดีก็พยายามที่จะหาทางออกอยู่นะครับก็คือช่วยเรื่องต้นทุนการผลิตคือในแง่มาตรการที่ออกมาช่วยลดต้นทุนก็ว่ากันไปแต่ว่าโครงการระยะยาวที่รัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะทำอยู่ก็คือการลดพื้นที่ในการปลูกข้าวโดยดูจากความเหมาะสมของพื้นที่ซึ่งเป็นแนวทางที่รัฐบาลเนี่ยผมคิดว่านี่ก็เดินมาถูกทางแล้วคือบางพื้นที่เนี่ยไม่ควรที่จะไปปลูกข้าวเพราะว่ามันถูกนำมาปลูกข้าวในช่วงโครงการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดมันที่ดอนก็นำมาใช้ปลูกข้าวมันที่ไม่เหมาะสมก็นำมาใช้ในการปลูกข้าวเพื่อคือทั้งรอบใช่เพื่อที่จะให้มีปริมาณเยอะที่สุดเข้าสู่โครงการนี้โครงการรับจำนำทุกเมล็ดไงซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถที่จะจัดพื้นที่ในการที่จะปลูกข้าวให้มันมีความเหมาะสมแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยทำเกษตรแปลงใหญ่ทำเกษตรแบบอินทรีย์คือเกษตรแปลงใหญ่กับเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมสนับสนุนมาแต่ไหนแต่ไรคุณศักดิ์ชัยเพราะบ้านเราเนี่ยพันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์เนี่ยถือว่าสุดยอดนักบริโภคเนี่ยคนต่างประเทศเนี่ยชื่นชมมากข้าวหอมมะลิเนี่ยนะหรือข้าวพันธุ์อื่นๆที่ขึ้นชื่อของไทยเนี่ยมันเป็นข้าวเกรดหนึ่งเป็นข้าวที่ดีมากคนต่างประเทศเนี่ยชื่นชมว่ามันหอมนุ่มอร่อยคุณค่าของมันเนี่ยมันเหมาะสำหรับทำเกษตรอินทรีย์อย่าไปเอาสารเคมีไปใส่อย่าไปเอายาฆ่าแมลงไปใส่ทำให้มันลดคุณค่าของตัวมันเองคุณศักดิ์ชัยเพราะคุณจะได้ผลพลอยได้จากปลาที่อยู่ในนาถูกต้องเพราะใส่สารเคมีไอ้ยาปลามันไม่มีแล้วมันล้มหายตายจากไปหมดแล้วใช่และที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคุณประจักษ์ที่คุณประจักษ์พูดว่าบางตอนนี้ชาวนาเองพึ่งพาตัวเองน้อยลงไปพึ่งพาปัจจัยภายนอกพึ่งพาธุรกิจภายนอกมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธุ์ข้าวเนี่ยก็ต้องไปซื้อวันนี้มันไปไกลกว่านั้นคุณประจักษ์แต่ก่อนซื้อพันธุ์ข้าววันนี้ไม่ซื้อพันธุ์ข้าวอย่างเดียวนะคุณประจักษ์ซื้อกล้าข้าวที่พ่อค้าเนี่ยเพาะให้งอกออกมาแล้วเนี่ยคือนี่ไปกันใหญ่นะมันต้องกลับมาทบทวนตัวเองด้วยชาวนาในการปรับปรุงวิถีชีวิตวิธีการดำเนินการผลิตของตัวเองเพื่อที่จะให้มีต้นทุนที่ประหยัดแล้วมีรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นคือลดค่าใช้จ่ายแล้วเพิ่มรายได้แต่ตอนนี้
ไปซื้อกล้าแล้วอะไม่เก็บพันธุ์เองนะไม่ซื้อพันธุ์แล้วไปซื้อกล้านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าเป็นห่วงมากคุณศักดิ์ชัยคือผมย้ำอย่างนี้นะฮะสำหรับเกษตรกรชาวนาทั้งหลายเนี่ยคือผมเชื่อว่าไม่เกินอีก 5-6 ปีข้างหน้าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยจะดีขึ้นกว่านี้เพราะหลังจากที่มีการจัดสรรพื้นที่มีการขึ้นทะเบียนพื้นที่ในการที่จะปลูกข้าวมีข้อมูลที่อยู่ใน Data การบริหารการจัดการภายใต้ข้อมูลที่มันชัดเจนมันจะมีประโยชน์อย่างยิ่งคุณศักดิ์ชัยแล้วเมื่อปริมาณข้าวผลิตออกมาเพียงพอกับความต้องการของตลาดราคามันจะไม่ตกแล้วคุณภาพชีวิตของเกษตรกรของชาวนาเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนกับเกษตรกรในสหรัฐอเมริกาหรือในญี่ปุ่นซึ่งเขาได้รับการดูแลอย่างดีจากในส่วนของทางรัฐบาลเพียงแต่ปัญหาณขณะนี้ก็คือคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เกิดมาปั๊บไม่อยากจะทำนาแล้วมองว่าอาชีพทำนาเป็นอาชีพกระจอกมันเป็นอาชีพที่ลำบาก